สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของ The Star Pop นะครับทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Pop Live ในวันจันทร์วันนี้ครับและเขาก็กลับมาเจอเราอีกแล้วรอบที่แล้วแบบใช้วิธีการนั่งยานในการฟังนิดนึงเพราะว่ามันออนไลน์เนาะมันไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าเนี่ยเราเจอกันตัวเป็นแล้ววันนี้นะครับขอต้อนรับดีกว่าและนี่คือ2นักแสดงนำนะคะจาก Between Us The Series เชือกป่านนะครับและนี่คือบุญเปรมสวัสดีครับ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 ทางบ้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนฮะทีมปรบมือไปไหนหมดแล้วว่าผมปรบเองก็ได้ตัวเองขอต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับซีรีส์เมื่อคืนตอนที่10แล้วตอนที่10แล้วครับโค้งแบบโค้งสุดท้ายโอ้แหกโค้งแล้วอีกนิดเดียวหลุดไปแล้วจริงๆน่าใช้คำว่าโค้งคนใช้คำว่าแหกโค้งไปแล้วตอนพีคด้วยเล่นตอนพีคด้วยซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1,200 คนใน YouTube นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ทักทาย international fans ก่อนหน่อยดีกว่าโอเคครับก็ให้อินเตอร์แฟนนะครับผมก็ thank you for support นะครับผมได้พูดได้แค่นี้แหละครับไม่สามารถพูดได้มากกว่านี้แล้วไม่ต้องมองมาที่ผมถ้าคิดว่าผมพูดสั้นๆไม่ใช่อะไรผมพูดได้แค่นี้ฮะโอเค international fans ครับคอมเมนต์ below this clip นะฮะwe will take your question to us อย่าพี่นะครับส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวได้แค่นี้เหมือนกันส่งมาให้แปลถามผมเช่นเดียวกันก็ไม่ต้องมองมาทางนี้เหมือนกันแต่ว่าเราดูให้หมดที่ส่งซีบอกช่วยกูด้วยแต่ว่าก็คือสิ่งแรกที่อยากขอบคุณคืออะไรรู้ป่ะขอบคุณฟู้ดซัพพอร์ตอิ่มอร่อยมากพอเขามาวางฟู้ดซัพพอร์ตลืมกูเลยแล้วตรงนี้ไหนไปช่างเซ็ตก็ไม่มีใครมาดูแล้วเชิญไปทำอะไรตามสบายแฟนคลับมาให้ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนคลับทุกคนเนาะเพราะก็ไม่ได้ส่งมาถึงเราอย่างเดียวก็ส่งให้พี่ทีมงานด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับอิ่มเลยทีเดียวแล้ววันนี้ก็รายการเราก็มีเพียงเท่านี้ไม่พูดคุยกันนะครับติด hashtag #PopLifeX Between Us The Series นะครับผมก็ฝากทุกคนปั่นเทรนด้วยใช่ก็ของเทรนเชือกป่านเมื่อคืนยังอยู่อันดับ5อยู่ที่เทรนล่าสุดใช่จะเกือบจะ 400,000 ทวิตละใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเคยครับผมขอบคุณครับเราเริ่มคำถามแรกเลยก่อนครับพี่กวงเรื่องราวมีอยู่ว่าซีรีส์เชือกป่านเนี่ยคือการสปินออฟจักรวาลของซีรีส์ได้แดงเดิมของตัวละครวินกับทีมออกมาครับผมการได้กลับมาเจอกันอีกครั้งของ2ตัวละครนี้ครั้งนี้เรารู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องที่แบบเราต้องเป็นตัวหลักแล้วตัวละครของเรามีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ยความรู้สึกในการทำงานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับกดดันคือตอนแรกจริงๆเรากดดันแล้วด้วยความที่เราไม่เคยขึ้นมาเป็นคู่หลักในเรื่องที่มันเรื่องเต็มจริงๆ12 ตอนใช่12 ตอนซึ่งใน12 ตอนเนี่ยการที่เราจะโฮคนดูให้อยู่กับเราตั้งแต่ตอนแรกถึง12 ตอนมันยากมากนะที่แบบเราจะทำเราก็เลยกดดันตัวเองนิดนึงแต่ด้วยความที่แบบมันเลื่อนถ่ายบ่อยปะใช่มันเลื่อนถ่ายบ่อยด้วยแบบ3 ปีในการที่แบบเลื่อนถ่ายแบบโควิดเพราะด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเรา
แต่ในระหว่างทาง3ปีเราก็ได้ไปฝึกฝีมือมาเพิ่มมากขึ้นด้วย ระหว่างแบบไปรับงานนู้นงานนี้เพื่อให้แบบเราสั่งสมประสบการณ์ให้มากขึ้น ใช่ พอมาถึงเนี่ยพอเนี่ยเราได้ถ่ายเราได้ออนแอร์เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะกับเราพอดี ให้เราแบบได้ฝึกฝีมือในการที่แบบเราจะขึ้นเป็นบทนำ ใช่ครับผม ถ้าเกิดตอนถ่ายได้แดงจบแล้วเรามาเป็นเชือกป่านเลยเราอาจจะไม่ได้ฝีมือเท่านี้ก็ได้ ใช่ เราอาจจะไม่สามารถโฮคนอยู่กับเราอย่างนี้ได้ ตอนเราอยู่เราไปเล่นอะไรนี่อีเวนต์ไซน์ Event เราได้ไปฝึก Sign ฝีมืออีกเรื่องหนึ่งด้ว ใช่ ยได้ไปเล่นเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวซัพพอร์ตอีกเรื่องหนึ่ง ถูกต้อง หลายๆเรื่องอะไรเราก็ได้ฝีมือมาเพิ่มขึ้น ใช่ครับผมแต่ก็ถือว่าสักเซสในระดับหนึ่งใช่ก็คืออย่างที่เราเคยพูดว่าเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าผลงานที่เราทำไปมันดีแค่ไหนคนที่ตัดสินเราคือคนที่ดูเราไม่ใช่เราเอง ครับ ใช่ครับผมก็เนี่ยแหละฮะให้คนดูตัดสิน ครับ เมื่อกี้คือในเรื่องของการทำงานเนาะทีนี้พูดถึงตัวละครบ้าง อ่า วินกับทีมรอบที่แล้วในได้แดงเราก็จะรู้จักเขาแบบ อ่า ใช้คำว่า ผิวเผิน ผิวเผินรู้สึกว่าแบบมาผ่านๆแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ มาแบบงงๆดีกว่า นี่ อยากใช้ โผล่มายังไง มา ใช้คำว่าผิวเผินก็ไม่ได้อะใช้คำ ผิว ว่า เผินผิวเผินมากไปฮะ ผิวเผินมาก ไอ้คนผู้ชมอันนี้ฉันไม่ได้พูดนะ จริงๆ เขาพูดเองนะ อีหัวทองนี่โผล่มาแล้วก็มาดีกันมาจูบกันยังไงงง แล้วอีตัวกินเลมาจากไหน จริง อะไร แล้ว เงี้ย กินเลอย่างเดียวเลยคืองงแบบด้วยความที่จากความสตอรี่มันไม่ต่อเนื่องเนาะ ใช่ แต่พอมาในรับบทในเชือกป่านเนี่ยทุกอย่างมันต้องต่อเนื่องกันแบ็กกราวด์ตัวละครต้องแน่นกว่าเดิมต้องรู้ว่า อ่านิ นิสัยตัวละครเป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไงมีปมอะไรหรือเปล่าใช่ครับผมรวมถึงตอนนั้นในได้ายแดงอย่างที่เราเคย2 คนเคยบอกไว้ว่าแบบตอนนั้นเราเล่นไปงานเล่นไปด้วยความ ไม่มี ที่ จุดหมาย ไม่มีจุดหมายว่าแบบอีตัวนี้มายังไงวะแบ็กกราวด์ยังไงเราไม่รู้เรา ใช่ แค่อ่านบท ผู้กำกับสั่งมายังไงเราทำตามนั้นเป็นบล็อก ใช่ ไปแต่เรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงในอารมณ์ตัวละครนะมันยังไม่มีในสำหรับเรา ใช่คือด้วยความเราไม่มีแบ็กกราวด์ด้วยตอนนั้น ใช่ เราได้บทมาอย่างเงี้ยครับผมคือเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คืออะไรบ้าง แล้วตอนนั้นเป็นก็ไม่อยากใช้คำว่าซีรีส์เรื่องแรกแต่คือมันเป็นเรื่องแรกที่เราได้เล่น เราอาจจะไม่มีประสบการณ์หรือความรู้หรือความสามารถอะไรมากมายเราก็เล่นไปตามนั้นเลยตอนนั้นน่ะจำความรู้สึกได้เลยคือ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเค ไปถึงกองเล่น เมื่อกี้พูดว่ามันดูมีความไม่มีจุดหมายประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นลองเล่าเรื่องของการหาจุดหมายของมันนะครับ ระหว่างทางเราไม่แน่ใจเหมือนต้องมีเวิร์กช็อปเพิ่มเติมคุยกันเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวละครพัฒนาความสัมพันธ์มัน จริงๆจากบทนะผมว่า ใช่ จากบทเป็นหลักเลยพอบทมาเป็นตัวเต็มฮะมันจะเล่าเลยว่าตัวละครเนี่ยมายังไง เป็นยังไง ใช่ จะทำอะไรต่อ คือเราเห็นมิติหรือมุมมองของตัวละครที่มากขึ้นและอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือเรามองเห็นแล้วเฮ้ยมันมีเยอะขึ้นเราเข้าใจมันมากขึ้น อย่างตอนได้แดงไม่มีเรื่องครอบครัว ใช่ไม่มีอะไร ไม่มี เลย เรื่องเรามาไม่กล้าบอกรักกับเฮีย ใช่ วิน ใช่ไม่มี เราไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนนี้คือเรารู้ทุกอย่างแล้วมันมีทั้งปมทั้งเรื่องของแบบคอนฟ lict ที่มันขัดแย้งกัน ใช่ อะไรเงี้ยเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ตัวละครนี้มันทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้น อีกคนที่ช่วยอีก2 คนที่จะช่วยเราก็คือพี่นิวพี่เป็นผู้กำกับแล้วก็พี่แกะที่เป็นนักเขียนคือคนที่เขาเป็นนักเขียนเขาจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งตัวละครที่เขาเขียนออกมามันเป็นยังไงเราก็จะไปถามพี่แกะส่วนใหญ่ว่าเป็นยังไงนะเป็นยังไงดีไหมอะไรประมาณนี้อย่างของเฮียวินเนี่ยเวลาหัวเราะเขาจะไม่ได้หัวเราะแบบยิงฟันแบบถ้าอย่างเงี้ยคือบุญอันนี้คือบุญเลย ใช่ แต่ถ้าเกิด ใช่ เฮียวินเขาแบบมุมปากแบบเป็นอะไรชอบใส่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนั่นคือเฮียวินในการหัวเราะอะไรค่ะอะไรของเขา คิดว่าแง่มุมไหนในตัวละครที่ตัวเองเล่นครั้งนี้ในเชือกป่านที่เรารู้สึกเฮ้ยเรารู้จักตัวละครที่ดีขึ้นจังเลยอะไรเงี้ย ของทีมแล้วกันเป็นความเขาเรียกว่ามิติของตัวละครแล้วกันผมรู้สึกว่าในได้ายแดงเนี่ยตอนเราเล่นเรามีแต่โหอารมณ์ดีกิน เดี๋ยวก็ไปหาเฮียอยู่ห้องแล้วเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่แล้วแบบว่าคือมันเป็นแบบโทนเดียวตลอดตอนได้ายแดงพอมาเรื่องเนี้ยไดนามิกในซีรีส์เรื่องนี้ตัวละครทีมมันถ้าหลายคนที่ดูมาตั้งแต่ EP 1จะเห็นว่าตัวละครทีมร้องไห้บ่อยมาก เดี๋ยวจะดีใจ เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวก็คือครบทุกอย่างใช่ฮะ ใช่ของบุญเหรอ น่าจะเป็นเรื่องการคอนติเนียตัวละครอย่างที่เราเคยบอกว่าในวันหนึ่งเราไม่ใช่ว่าถ่ายแค่ EP เดียวอย่างซีนหอเนี่ยเราเคยรวบมาถ่ายตอน 12 ตอน 6 ตอน 1เงี้ยซึ่งมัน คนละไทม์ไลน์กัน ใช่ ในเรื่อง มันคือคนละไทม์ไลน์เลยแล้วแบบความสัมพันธ์ตัวละครมันต้องแบบต้องโดดในแต่ละอันไม่ใช่แบบมา1แล้วไป12แบบแล้วเราเล่นแบบเดิมคือมันไม่ใช่อย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันทำให้แบบเราได้เรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นในการแบบคีปพวกเขาเรียกว่าอะไรคอนติเนียตัวละครมากขึ้น อารมณ์ของตัวละคร ใช่ ตอนอ่านบทเต็มครั้งแรกรู้สึกว่ามีฉากไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉากเนี้ยท้าทายตื่นเต้น เราอยากที่จะเข้าฉาก น่าจะ นี้ ตร มาก ง สุด กันหรือเปล่าไม่รู้ฉากตรงว่ายน้ำสระว่ายน้ำ ครับผม EP 6อ่ะมีใน EP ใช่ 6ที่เป็นฉากที่ทีมจมน้ำข้างใต้แล้วเฮียวินมา เพราะว่า
ตอนอ่านบทตอนแรกเห็นแล้วโอ้โหมันเป็นดราม่าจุดใหญ่จุดแรก ใช่ ที่เราต้องเจอแล้วแบบมันท้าทายดีนะเพราะว่าเราคิดไปถึงตอนขณะที่เราถ่ายทำเราอ่านเนี่ย คิดภาพ จ ไป ม แล้ว น้ำอ่ะแล้วเราไปถ่ายแบบจมน้ำแล้วขึ้นมาแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเราโอ้โหท้าทายมากแต่เป็นซีนที่อยากเล่นมากๆ ใช่ ซีนนี้ ใช่ด้วยความที่ซีนนะอารมณ์มันหลากหลายมากอย่างอารมณ์ตัวฮีวินเองเขาแบบทั้งโกรธทั้งเป็นห่วงทั้งเสียใจทั้ง แล้วไม่รู้จะทำยังไงอีก แล้วไม่รู้จะทำไง สับสน ใช่สับสนด้วยคือมันหลายอารมณ์แล้วด้วยความที่เราต้องเล่นไต่ระดับทั้งลงทั้งขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันท้าทายต่อตัวเราใช่ครับผมแต่ที่ถ้ายากที่สุดคือการลากเขาขึ้นจากน้ำเนี่ยแหละ ยากจริงมันเหนื่อยมาก จะบอกเลยนะ คือตอนที่หมุนลากผมขึ้นจากน้ำอะขอบสาบานหลัง บาด เจ็บมาก คือเราก็แบบว่ามันคนไม่สติอะนะแบบว่า มันจะมาหลังแอนขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง ผมก็ นะ พยายามแบบเก่งขึ้นมาขึ้นไป มันยาก ขึ้นไป มัน ง่าย รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ขอบสระ ใช่ เป็นขอบสระ เขาเรียกว่าอะไร เป็นอย่างเงี้ นะ ย ทรายอะไรนะทรายล้างอะ ที่มันจะกันลื่นด้วย ใช่ แล้วก็จะเป็นตะแกรงที่แบบกันลื่นอีกอัน ขอยาหม่องด้วยค่ะ ขูดไปหมดหลังแดงที่หลังแดงไม่ใช่เล็บข่วนนะฮะตะแกรงข่วนล้วนๆเลย แล้วเสื้อผ้าอย่างของฮีวินเขาโดดไปทางชุดนักศึกษาคือหนักมากแล้วว่ายแบบมันไม่ได้แบะเท้าอย่างเงี้ยเพราะมันใส่รองเท้ามันก็ว่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปประมาณกี่เทคกันนะวันนั้น เยอะ โอ้โห ที่จริงอะเรา น้องบอกว่าเล็บหลุดเลยครับเพราะว่าเนื้อเปื่อย เปื่อยไปหมดเลยฮะกลับบ้านก็คือต้มแดกได้เลยละเล่น ภาพไม่ได้เลยอะ มันคือป้าเหมือนกินซุปตีนไก่อะมันยุ่ยๆอะ แล้วมันเป็นเรื่องจริงไงประเด็น ไม่หร อะ อก มันมือมันเปื่อยเลยนะวันนั้น เปื่อย คือปกติออกกองอะเลิก4 ทุ่มใช่ไหมคิวหนึ่งวันนั้นซัดไปเท่าไหร่ โอ้ย นะ เย เกือบ อะ เที่ยงคืน เอาจริง นะ อ่ะเราสามารถเบรกตรงนั้นได้ว่าแบบพอแล้วแค่นี้พอแล้วแต่รู้สึกว่าเรายังอยากให้มันได้มากกว่านี้อีกเรารู้สึกว่าซีนนี้มันเป็นซีนที่สำคัญมาก ใช่ ในการเปิดปมอะไรของตัวละครหลายๆอย่า เรา ง บอกทีมงานว่าพี่ช่วยผมหน่อยนะครับ จริง 2 ชั่วโมงให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยทีมงานก็อยากกลับบ้านแล้ว โอทีไปสิเป็นไงอะ โอทีเลย เล่นกันมาเนี่ยตอนนี้ออน EP 10 ไปแล้ ครั ว บ ครับผม แง่มุมไหนในตัวละครหรือคู่คนแสดงกับเราอะเรารู้สึกว่าพอได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึงอะเรารู้สึกว่านี่เป็นแง่มุมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยร่วมงานกับเขาหรือเป็นความรู้สึกใหม่ๆในการทำงานร่วมกัน ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่กลับมาเจอกันดีกว่ามันคือการที่แบบได้กลับมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันดีกว่าอย่างได้กลับมาเล่นตัวละครนี้ดีกว่า เพราะ ได้กลับมาเล่นตัวละคร อย่างที่ นี้ เราบอกว่าใน3 ปีที่เราแบบไปฝึกฝนฝีมือมาเนี่ยเราก็ได้ร่วมงานกันเรื่อยๆไม่ได้ห่างกันไปไหน คืออาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเจออะไรใหม่ๆในตัวพี่บุญแต่เป็นเจอสิ่งที่เขาเคยทำแล้วมันดีขึ้นมากกว่าใช่ อธิบายเพิ่มเติมได้ฮะ อย่างเช่นเรื่องการแสดงคือผมเห็นเลยว่าพี่บุญเขาพัฒนาขึ้นมากๆ จากแต่ก่อนนะ อีก อ่ะ เอาอีก อันนี้คือเราแสดงอยู่ว่าเนี่ย เราฟังอยู่ เราฟังอยู่เอาอีก คือเราก็เห็นความพยายามของเขาเพราะว่าผมเข้าใจไงเราทำงานเป็นตัวละครหลักนะเราดำเนินเรื่องมันหนักมากนะพี่แบบว่าไปถึงคิวหนึ่งคืออยู่ตั้งแต่6:30ถึงกองกินข้าวแต่งหน้ารันยาวทุกซีนจนถึง4 ทุ่มมันโอ้โหมันเหนื่อยมากๆแต่เขาอ่ะคือเขาพี่บุญเขามีความพยายามตรงที่เขาไม่อยากปล่อยผ่านคือมันเป็นเหมือนการที่เราเจออะไรเก่าๆแล้วเขาพัฒนามากกว่า เหมือนกันคืออย่างต้องบอกก่อนเมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่ใจร้อนแบบอะไรนี่มึงไม่ได้เราจะใจร้อนตลอดเวลาแบบถ้าเกิดใจร้อนสุดแล้วไม่เอาละพออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าการที่เรามีคนซัพพอร์ตเราที่เขารอดูผลงานของเราที่เขารอมาตั้ง3 ปีอย่างเงี้ยเราจะเล่นแบบปล่อยผ่านมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้แบบผลงานที่เขารอมาเป็นสิ่งตอบแทนกับเขาไปว่าเราตั้งใจทำให้เขานะอะไรอย่างงี้ใช่ครับ ปอบมือรออะไรทุกคนปอบมือครับ อะไรอ่ะ รายการเราเป็นการอวยกันหน่อยนะปอบมือ เดี๋ยวส่งตีนไก่ไปให้ทุกคนนะ เอาเลย ฟูลซัพพอร์ตครั้งหน้า โตตีนไก่ แขนขากูเนี่ยนะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากชมซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเชือกป่าน Between Us The Series นะชมได้ทางไอชีนะครับทุกคน ครับ ย้อนดูได้ตอนนี้10 ตอนแล้วเหลืออีก2 ตอน เดี๋ยวสองตอน อีก จบ นิดเดีย แล้ว ว นิดเดียว อีกนิดเดียว เท่านั้น เมื่อกี้ในเรื่องสิ่งที่พัฒนาขึ้นเรื่องงานแสดงว่า ครับ นอกจากพวกซีนดราม่าอีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะชมกันบ่อยคือพวกเรื่องความละเอียดครับในแบบแต่ละซีนเ ใช่ ล็กๆที่มันอยู่ในนั้นอยากให้ลองเล่าวิธีการทำงานหรือว่าการพูดคุยกันการแสดงออกความละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหัวเราะก็ต้องหัวเราะแบบนึงอะไรเงี้ ครั ย บ แต่ละคนมองเห็นความละเอียดของอีกคนหนึ่งยังไงกันบ้าง อย่างของเปรมเหรอ คืออย่างที่บอกในด้ายแดงอ่ะความละเอียดของตัวละครเปรมมันน้อยด้วยความที่มันน่ารักอย่างเดียวเลย มันมีแต่ความสดใสล่าเริงแต่พอเราได้มาเจอเขาในเชือกป่านเนี้ยบางทีต้นซีนเขาสดใส
แต่พักเดียวเขาได้ยินคำพูดอะไรมาแววตาเขาเปลี่ยนไปเองอะไรเงี้ยเราต่อให้ปากเขายิ้มนะแต่เรารู้สึกว่าแววตาเขาเปลี่ยนนั่นคือสิ่งที่แบบเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากนะจากเมื่อก่อนจากตัวทีมแบบในด้ายแดงอะไรเงี้ยใช่ เป็นอย่างของพี่บุญบอกเอาจริงก็เรื่องยิ้มเรื่องอะไรนี่แหละคือน้อยมากที่เห็นพี่บุญหลุดไปในซีรีส์อาจจะมีบ้างตัวผมเองก็มีนะแต่สำหรับผมคือมันน้อยมากที่เห็นตัวพี่บุญเข้าไปในซีรีส์ส่วนใหญ่เป็นเฮียวินหมดเลยเวลาเราเข้าเซตด้วยกันเนี่ยปกติก่อนหน้านี้ใช่ไหมพี่บุญเขาไม่ได้มัดผมไม่ได้ใช้นักศึกษาไม่มีรอยสักอะไรปุ๊บแต่พอเราเข้าไปเห็นเขาอยู่ในยูนิฟอร์มเนี่ยอยู่ในรูปแบบของเฮียวินปุ๊บเราแบบว่ามันทำให้ส่งถึงเราได้ มาเอาอีกมีอีกไหม ก็เยอะเลย ต้องการ ดีเราไม่ต้องทำอะไร ไม่ได้มีคนอวยมานานแล้วเดือนหนึ่งไม่ได้ไลฟ์อะไรเลยเนี่ยขอด้วยแห้งอยู่ต่างประเทศ ไม่แต่คือมันดีขึ้น เอาอีกเดี๋ยวนอนฟังเอาเลยฝากปั่นเทรนด้วยทุกคน ชื่อแท็กชื่ออะไรนะ ป๊อปไลท์เอ็กบิทวินอัส The Series โอเค ด้วยนะฮะยาวนิดนึง อยู่ด้วยกันก่อนเป็น มี เรียน แท็ แท็ ก ก นึงอีกแท็กนึงเอาอีก เอาอีกไม่ได้นะแท็กเอาอีกนี่ขึ้นไปแตงท็อปไลน์นะ เช่นเคยทุกคนคืออยากชม2คนนี้พิมพ์เข้ามาเยอะ ใช่ ๆเดี๋ยวตามอ่าน อวยมาเยอะ อวยมาเยอะๆนะ หรือจะด่าก็ได้ จะด่าก็ได้ เอาอย่าเพิ่งด่าเลยชมก่อนชมกันก่อน รถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเองนะ ฮัลโหลปล่อยลมยางเลยปล่อยลมยาง เอาไม้กั้นปิดหน่อย ปิด ร ห ถ น่อย แล้ ปิ ว ดหน่อย ถึงไหนแล้วนะ เนี่ยไปเรื่อย พั อ่ะ ฒนาการแล้วถามเรื่องไปนิดนึง ครับ นอกจากพัฒนาการสิ่งที่เราได้รับแล้วกันพอมันมาถึงตอนนี้มันเกือบจะจบแล้วความสัมพันธ์ของเฮียวินกับทีม เรารู้สึกว่าเราเรียนรู้อะไรได้จาก 2 ตัวละครนี้บ้าง แต่เราขอให้เปรมตอบสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเฮียวิน ส่วนบุญตอบสิ่งที่ได้จากทีมครับบทเรียนที่ได้เขาความรู้สึกของเขาบทเรียนของเขามันให้อะไรกับเราบ้าง มียูนิเวิร์สจบไปแล้วนะนี่ คำถามรอบจับมือ ต้องจับมือไหมฮะเดี๋ยวนะมันวิธีการเป็นยังไงนะฮะ จับมืออย่างนี้จับสองมืออย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ต้องหันหน้าให้อย่างนี้มันสองมืออย่างนี้นี่โอเค แล้วก็ต้องขอบ And คุณ Miss Universe goes to อย่างนี้นึกออกไหมอันไหนโมง แล้วกลับมามีคำถาม ขอบคุณคำถาม ไม่มีมงไม่ตอบ ไม่มีมงไม่ตอบ โอเค ไปเรื่อยถึงไหน เราเรื่องดีกว่า สิ่งที่เรียนรู้จากตัวละครของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเฮียวินคือการที่เป็นคนปากแข็งหรือไม่กล้าพูดอะไรส่งผลเสียต่อตัวเองมากใช่สำหรับผมนะจุดหลักเลยเพราะว่าความสัมพันธ์ของทีมกับเฮียวินที่มันไม่คืบหน้าว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เขารู้สึกมันเลยทำให้เรื่องราวหรือความสัมพันธ์ระหว่าง2 คนมันไม่ชัดเจนใช่แล้วผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าผมได้รับอย่างผมเข้าไปอ่านใน Twitter แฟนคลับเวลาที่เขาแบบดูจบ EP นี้มาเขาจะบอกว่าเฮียวินเป็นยังไงบ้างทั้งทีมเป็นยังไงผมก็ได้รับสิ่งที่เขาได้รับหลังจากดูแบบว่าเอามาแบบมันก็มีมุมนี้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยได้จากเฮียวินเลยก็คือปากแข็ง ปากแข็งส่งผลเสียกับตัวเอง ใช่ก็โดนด่าไปตามสเต็ปนะเฮียวินทุกอาทิตย์เลย อยากให้พี่พูดเลยพี่พูดขึ้นมาเดี๋ยว พูดหน่อยฮะ มันเป็นอะไร พูดสิเรื่องวะ นี่เขาเดี๋ยวนี่นั่งดูตัวเองแบบมันเป็นอะไรวะ ทำไมไม่พูด แล้วเหมือนตัวละครคนรอบข้างเขารู้กันหมดแล้ว มันก็แค่พูดแบบนั้นเอง คำว่ารักคำเดียวมันยากตรงไหนวะ ไม่ใช่ตัวละครรอบข้างนะ คนดูทั้งประเทศ คนดูทั้งโลก จริง เห็นหมดแล้วค่ะ จริงจาก100 เสียงจากห้องส่งก็พูดคำเดียวกันว่ามึงพูดได้แล้วเนี่ยนั่งดูตัวเองพูดเหรอวะ เอาจริงนะ มันพูดยากเกิ EP นเหรอ ต้นๆ2-3ถ้าเฮียวินเดินไปบอกกูชอบมึง จบแล้ว จบเลยไม่ต้อง ได้เล็กเต้นบายอารมณ์นิวแล้วก็จบเลย นั่นแหละ แล้วมันง่ายเกินไป มันง่ายเกินไปใช่มันก็จะมีปมนิดนึงให้แบบ คือต้องบอกก่อนอย่างตัวเฮียวินอธิบายเพิ่มนิดนึงตัวเฮียวินเขาจะมีปมในเรื่องที่แบบเขาเป็นลูกคนกลางเขาต้องเสียสละทุกอย่างให้กับพี่ชายน้องชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะเป็นคนที่แบบได้รับการสนใจน้อยที่สุดในบ้านเขาเลยแบบไปย้อมผมทองไปสักไปเจาะหูเพื่อแบบเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่อะไรเงี้ยแต่ผลสุดท้ายเขาเคลียร์กันได้เรียบร้อยแต่เขาก็ยังมีปมอยู่ดีว่าแบบเขาเป็นคนที่ไม่กล้ารักอะไรเพราะเขากลัวจะเสียใช่นั่นคือปมของเขาที่แบบอย่าเพิ่งด่าเฮียวินนะครับไม่ด่าเฮียวินได้ไม่ใช่ด่าบุญ ไม่น่าจะทันนะ ใช่เอาปล่อยบุญไปอยู่เฉยๆ แต่มันมีคนแบบนี้จริงๆนะแบบว่าที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ถ้ามันเป็นปมอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างของบุญเหรอที่รู้จักตัวละครทีมเนาะน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นปมในอดีตเขาเรียกว่าแบบเรื่องที่ผ่านมาแล้วที่อย่างที่รู้กันว่าเขาจมน้ำเนาะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเป็นคนที่เก็บไว้อย่างเดียวน่าจะคล้ายๆเปรมเลยมั้งคือเป็นคนที่มีอะไรแล้วไม่ค่อยพูดต้องแบบ
ต้องไปจี้ถามว่าเป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆเราแค่อยากให้แบบเขาพูดออกมาอะไรเงี้ยการพูดมันคือการระบายอย่างหนึ่งในสิ่งที่เขาแบบไม่สบายใจให้หาเซฟโซนตรงไหนได้ในการระบายออกมามันอาจจะทำให้แบบเรื่องอาจจะไม่ได้แย่ขนาดอาจจะไม่ได้ทำให้แบบตัวเองรู้สึกผิดมากขนาดนั้นแบบไม่มันเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่แหละแต่เรารู้สึกว่าการหาคนระบายคนข้างที่ระบายได้มันเป็นสิ่งที่ดี อันนี้คือบอกทีมหรือบอกเปรมนะ เอาบอกทั้งคู่เลยนะ รายการอะไรอะเจาะใจเหรอ รายการเจาะใจ ไม่ได้แบบคืออย่างเปรมอ่ะเขามีอะไรเขาบอกบุญใช่คืออย่างบางคือด้วยความที่เราทำงานด้วยกันมาตลอดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาตลอดเนี่ยถ้าเกิดแบบวันไหนเขามาแบบตานิ่งๆอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย อ๋อนอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืนตื่นสายอะไร ขอบคุณครับจบรายการเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ไม่ได้สาระอะไร ไม่ได้สาระ เหมือนรู้ว่าจะลากเหมือนรู้ว่าจะลากลงรายการตัดขาขำก่อน แล้วกัน คือรายการดูสดใสมากนะแต่เรื่องที่คุยกันนี่คือเครียดมากเลยนะ ดราม่าจริงนะ สังเกตจากสีข้างหลังบนๆแบบมารายการอะไร แล้วผมว่าเรียกมันเอามาเรียกมาสอบปากคำเหรอ เขียวๆนี่มันสลัวนี่ถ้ามีไดไอนิดนึงก็ใช่เลย สวัสดีแฟนๆหน่อยดีกว่าตอนนี้ใน YouTube อยู่ 2,800 คนนะครับ ของพี่กวงล่ะ ใน มี เฟซบุ๊กอีก 550 ครับผม ก็ประมาณ 3,000 กว่าคนสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมอะไรไม่ดีก็ปัดทิ้งเนาะ ไม่ปัดทิ้งนะไม่มี ไม่มีเราพูดแต่เรื่องดีๆครับผม โอเคคำถามถัดไปเป็นคำถามที่พี่กวงเขาตั้งใจมากเพราะพี่กวงไปหาข้อมูลมา เราชอบอันหนึ่งเราชอบอันนี้มาจากทวิตของคุณแกะเนาะเขาบอกว่าเชือกป่านเป็นชื่อที่ล้อมาจากด้ายแดง ความสัมพันธ์คู่นี้ด้ายแดงเอาไม่อยู่มันบางไปต้องมัดด้วยเชือกป่าน เราอยากให้บุญกระเปรมขยายความคำว่าเอาไม่อยู่ฮะ คือ มันเอาไม่อยู่ข ต้อง นาด ขยาย ไหน จากได้ายแดงเลยคือได้ายแดงเขาด้วยความที่เขาเล่าเกี่ยวกับการอดีตชาติอะไรเงี้ยกับปัจจุบันเงี้ยแล้วได้ายแดงเขามีความเชื่อใช่นี่เขาเลยต้องใช้ได้ายแดง ซึ่งแต่ของตัวบุญเปรมเองอย่างที่บอกว่าตัววินทีมจุดเริ่มเรื่องมันมาจากการที่ความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ที่ต่างคนแบบต่างแบบอยากลองความสัมพันธ์แบบไม่ได้มีความรักเกิดขึ้นนะใช่ครับผมมันเลยแบบน่าจะออกไปทางที่แบบรุนแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันหวือหวานะ มันหวือหวาใช่อย่างเช่นซีล็อกเกอร์อย่างเงี้ยมันมีความแบบดุดันปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่น่าจะเป็นนิสัยของตัวละครเองด้วยมั้งใช่เขาไม่ได้แบบต้องเบาๆอะไรอย่างเงี้ย มั น่านจะ เป็น เป็น แบบความดื้อ ๆ เรียกว่าอะไร ใช่ ตัวละครสองตัวนี้มันแบบทำไมมันแบบเล็กๆนิดเดียวตัวผมจะพูดไงมันดื้อมันไม่ยอมบอกความรู้สึกตัวเอง ใช่มันอาจจะไม่ได้มีแบบ นต้องเอาแบบ รักนะกูชอบมึงนะมัน เป็นรักแบบฮาร์ดคอร์ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ ต่างคนต่างแบบเก็บเงียบแบบดูเชิง แต่ละคนมันมีความดื้อมีความปากแข็งมีความไม่พูดของตัวเองอยู่ มีความดึงเชงกันอยู่ ถ้าดูจากได้ายแดงตัวละครดีนพามนะฮะที่เป็นคู่หลักเขาจะมีความอ่อนละมุน ใช่นุ่ม พี่รักน้องนะ แค่ได้แดงๆก็ผูกอยู่แล้ว ก็ผูกอยู่แล้ว แค่นั้นก็ผูกอยู่แล้ว ใช่แต่เชือกป่านมันผูกไม่อยู่ได้ายแดงมันผูกวินทีมันผูกไม่อยู่เขาเลยเอาเชือก ต้อ ป่าง น เอา ผู โซ่ ก รถบัสนะโซ่รถบรรทุกนู่นน่ะ ภาคต่ออันนี้ภาคต่อ โซ่แซ่เอาไม่อยู่ นึกออก หาสาระอะไรไม่ได้เลย บอกเลย เชือกป่าน 3,300 คนที่นั่งฟังอยู่ก็งงไปกับเรานะ ไม่ที่เขานั่งดูเนี่ยเขารอกินตีนไก่ตีนเปื่อย รอต้มเปื่อยอยู่ ฉันว่าเดี๋ยวเนี่ยสปอนเซอร์เข้าเลยนะ มา ตีนไก่ เลย ได้ฉันชอบกิน ครับผม พอพี่พูดเรื่องได้ายแดงเนี่ย ครับ อันนี้มันน่าสนใจอยากรู้เหมือนกันว่า แต่ละคนอ่ะเชื่อในเรื่องนี้กันไหมเชื่อไหมว่าตัวเองจะต้องมีได้ายแดงผูกกับอะไรไว้สักอย่าง แต่สักอย่างไอ้ที่เนี้ยอาจจะไม่ใช่คนคิดว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นเรื่องของแบบการแสดงเป็นเรื่องของซุปตีนไก่ก็ได้ถูกไหม ได้แดงไปผูกซุปตีนไก่ได้ไง เรา ผูกชาติที่แล้ว เกิดมาก็ได้กินซุป ชา ตี ติ น ที่ ไก่ แล้วก็ ไง กินตีนไก่ไปแล้ว ชาตินี้เอามาเอาคืน มันคือสัญลักษณ์ของการเกิดมาคู่กันเราคิดว่าเราเกิดมาคู่กัน ก็คือถ้าลากได้จากนิ้วบุญไปตอนนี้ก็คืออยู่ที่ร้านตีนไก่ ใช่ อยู่ในหม้อ แถวๆนี้แหละ RTA คิดว่าตัวเองผูก ลองดูลอง ดู ลองสืบไปได้เส้นนี้ไปดู ถ้ามันไม่ใช่ใครสักคนมันเป็นอะไรบางอย่างสิ่งนั้นคืออะไรครับ เลือกได้แค่อย่างเดียวนะ ได้หลายอย่างก็ได้ ขออย่างเดียวก่อน จริงๆ อย่างเดียวกว่าไหมเพราะว่าจะได้ตรงตี ถ้าสมมติว่าอย่างเดียวที่ผมจะโผล่อะคงหนีไม่ไปไม่ไหนไกลนอกจากครอบครัวนะผมว่าแต่ละผมอะ ฉันรู้ว่าเขาจะตอบว่าการนอนฉันลุ้นอยู่เหมือน เฮ้ย กันเป็นไปได้ใช่ไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ งานให้หลายอย่างสมมติได้ ให้หลาย นี้ อย่าง มีหลายปมมีหลายทางให้ไปผูกอยู่กับอะไรกันบ้างครับ แมวหนึ่งเลยครับแมวหนึ่งโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ โทรศัพท์ YouTube อย่างเงี้ยหรอ ผูกไว้กับยูทูบ เราจะคิดคำตอบแบบสาระ ชาติที่แล้วมี YouTube ไหมวะ แล้วชาติหน้ามี YouTube ไหมเนี่ย นี้
ผูกไว้กับความรักแล้วกัน ความรัก ความรัก โอเค ครับผม ความจริงใจ อ่า ประมาณนี้ของผม อ่ะพี่บุญนะพี่บุญ บุญรอ น่าจะผูกกับแฟนคลับ ครับ อืมที่คิดออกตอนนี้น่าเป็นแฟนคลับอย่างเดียวเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาติดตามเรา ไม่รู้ว่าจากแบบคือเราส่วนตัวเราไม่ได้เชื่อนะเรื่องอะไรแบบอดีตชาติอะไรนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าการที่เขาแบบมารักเราได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบผูกพันกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราอย่างที่บอกว่าอย่างบางคนเขาไม่เคยเจอเราเลยไม่เคยแม้แต่แบบเจอหน้าเนี่ยเจอผ่านโซเชียลอย่างเดียวแต่เขารักเราได้ในทั้งที่แบบเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเชื่อเป็นเรื่องนี้ ในห้องนี้ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะ ใช่ ลากไป ฉัน เนี่ย อยากบอกว่าจริง ๆ มีน้องฝึกงานคนหนึ่งเป็นแบบ ตะกี้เมาส์มอยกันเรียบร้อยแล้วฮะ ใช่ครับ เรียบร้อยเลยใช่ ก็ดีใจ ไป นะรู้สึกว่าเขาทุกๆมีกว่าเวลาพูดถึงพวกเธอแล้วเขาแววตาเป็นประกายมาก ดีใจ เขาอยู่ตีนไก่ครับ ใช่เป็นประกายในด้านดีดีแล้ว จบรายการฉันขอข้าวสวยสอง จริง ข้าวสวยสองซุปตีนไก่ สั่ง เน มากิ ย น มีเล้งไหมฮะเล้งตีนไก่ แต่ฉันอยากบอกว่าร้านครูปฏิพัฒน์อร่อยมากจริงนะฉันชอบ โปรโมท ชอบไปฉันชอบไปกินฉันชอบไปกิน แถวอารีหรือเปล่า แถวปฏิพัฒน์อะนะ ปฏิพัฒน์ อ้าวคุณเอากลับ กลับมา เมื่อกี้ ผมขอ ได้ โทษ แด จริ ง ง เมื่อกี้ได้แดงแต่ทีนี้สมมติว่าเราไม่เอาได้แดงผูก ถ้าเปลี่ยนเป็นเชือกป่านคิดว่าสองคนนี้จะผูกตัวเองกับอะไร หรือใครหรือความรู้สึกไหน หรืออาชีพอะไรหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันอยู่คู่กับเราไป อืมโอ้โหอันนี้มันน่าจะคล้ายๆเมื่อกี้คืออันนี้มันต้อง เมื่ แบ อบ กี้ก็ได้ อะไร แรงนะ บางอย่างที่เรา อัน แบ นี้ บ คือเชือก เหนีย ป่าน วแน่นกับมันมากๆ ก็จะเป็นปัจจุบันหรือในอนาคตหรืออะไรก็ได้ครับ ได้ยัง ยังไม่ได้ฮะ พูดเหมือนจะได้เลย ระหว่างที่ทุกคนคิดนะฮะตอนนี้ทาง TikTok มีอยู่ 1,000 คนสวัสดีทั้ง เฮ้ย สวัส มี TikTok ด้วยเหรอ มี TikTok ด้วยกูตอนนี้เกือบหมื่นแล้วนะ เออ บ้าคนเยอะมากเลย คนด่าเรา10,000 คนแล้วเหรอคะเนี่ยโอ้ยดีใจจังเลย กินตีนไก่ แกอย่าด่าเยอะฉันตามอ่านไม่ไหวจริงจริงจริงอย่าลืมนะคุณเชือกป่านบิทวีนัสซีรีส์นะครับ ดูได้ทางไอซีนะ ใช่ จ๊ะ ครับผมก็อย่างคุณบุญเหรอถ้าคิดออกก็คงอาจจะเป็นเขา เอาเชือกป่านผูกกับเขา เชือก ไว้ ปันผูกเขาคืออย่าง ทำไม ที่ อ่ะทำไมอ่ะ ถ้าไล่ตั้งแต่ทำไรตั้งแต่ตอนแรกที่เราเจอกันด้วยความที่ถ้าใครหลายคนเคยตามเราจะรู้ว่าแบบเราเคยขายของแข่งกันในร้านเกษตรแฟร์ในเกษตรแฟร์อย่างเงี้ยและแข่งกันไม่ถูกกันอะไรอย่างงี้ใช่แต่แบบอะไรก็ไม่รู้ที่มันทำให้เราได้มาเจอกันแบบในวันแคสใช่ซึ่งก็ด้วยความที่วัยรุ่นนะมันก็ไม่ได้ถูกกันขนาดเอาจริงมันอารมณ์คล้ายๆที่วินกับน้องทีมนั่นแหละด้วยความที่ก็ไม่ได้ถูกกันแต่ไม่ได้ไม่ชอบหน้านะแค่แบบความวัยรุ่นแบบก็ดึงเชงกันนิดนึงแบบนี่เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอแคสเสร็จได้มาเวิร์กช็อปด้วยกันนี่ไม่คุยไม่คุย เข้าสู่ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้ด้วยนี่คือรายการแชร์ มาเลยแอคอาร์สมาร์ทแดนเลยโอ้โหไม่ เราก็แบบฟิลแบบเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นเนี่ยเราอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะเราก็แบบมีความแบบดึงเชงนิดนึง กานิดนึง เขาเรียกว่า มีมาด มาดอ่ะถ้าเทียบภาษาในบ้านนั่นก็คือมาดอ่ะมีมาดนะ ใช่แล้ว แต่ แบบ คือเราไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่าแบบอะไรแต่มันเป็นเขาเรียกว่าบุคลิกตอนนั้นเฉยๆ ใช่จนแบบ ตอนนี้ เวิร์กช็อปด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเหมือนพี่แก่ที่เป็นนักเขียนเนี่ยเขาบอกคุยกันหน่อยนะต้องเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคุยกันบ้าง อันนี้เรื่องจริงนะ คุยกันหน่อยนะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงคือตอนเวิร์กช็อปเสร็จจำได้เลยเขาจะเดินตามพี่ตี้แล้วก็กลับบ้านเลยแล้วบัดดี้ไปกลับบ้านมีแค่เนี้ยทุกวันจนแบบคุยกันบ้างเราก็เลยแบบไม่เป็นไรเรายอมแบบเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลยเราด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นคนพูดเก่งอย่างนี้เราเป็นคนเงียบๆเหมือนกันต่างคนต่างเงียบเรารู้สึกว่าไม่ได้ละถ้าทำอย่างนี้ต่อไปมันไม่สนุกทำงานไปมันไม่มีแพชชั่นเลยเราคุยพังนายกำแพงทุกอย่างนัดกันไปดิ้งเลย กินเหล้าครับ ไปเลยลุย ไป ใช่ ซึ่งเราเป็นคนนั้น ใช่มันเหมือนแบบเราด้วยความที่มันต้องมีอะไรที่แบบคลิกกันได้บ้าง ซึ่งเราลองทางนี้ดู ซึ่งผลที่ได้ออกมาคือมันดีมากใช่คือแบบ ดีเหรอ คือกินเหล้า ได้ผลดีเสมอ ได้ผลดีเสมอ มันมีอะไรอย่างเรามีอะไรกันเราได้มานั่งคุยกันเปิดอกคุยกันความสนิทมันก็เริ่มมากขึ้นเริ่มแบบได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางอย่างมันก็คล้ายกันแล้วก็ไปทำด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่
คือจากแบบเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ถ้าเกิดมันไม่ได้ดีอย่างเงี้ยมันก็คงต้องเป็นเชือกป่านที่มันถึงจะเอาเราอยู่มันแบบ มันแบบน่าจะแบบถ้าไม่ใช่เชือกป่านอาจจะขาดไปแล้วอาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันใช่แล้วแบบกว่าจะมาเป็นเชือกป่าน3 ปีอย่างเงี้ยมันคงต้องรันกันนานมากๆจริงๆอ่ะใช่ต้องเหนียวแน่นกันพอส คือ มค ผูก วร กันไว้อีกคนคือถือกันไกลอีกค ใช่ นถือคัตเตอร์ อีกหนึ่งพร้อมตัดอีกหนึ่งก็ ตัดไปผูกปมให้ได้ปมใหม่ แล้วด้วยนะ แล้วก็อยู่ด้วยกั ดั น นลงเรื่อย ตัดอีกแล้วก็ผูกใหม่อย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น ๆเป็น ความ สา สั ย มพันธ์ สิ แบบ ญจน์และ นั้น ล่าสุด เป็นความสัมพันธ์แบบนั้น เป็นความสัมพันธ์แบบงงๆตัดแล้วทิ้งอย่างเงี้ย ปรบมือให้น้องบุญจ้า ตบมือ อ่ะ ตบมือ เชือกป่านของเปรมที่อยากจะผูกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ หมดแล้วได้พูดหม พี่ ด หมุ แล้ว นเขาตอบไว้ดีมากเลยอะ เฮ้ย เอาจริงคือถ้าพูดในมุมมองพี่หมุนสตอรี่หรือแกผมก็คิดว่ามัน จริง เหมือนกัน ๆจริง นะ ๆนี่คิดว่ามัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างทำงานในวงการซีรีส์วายบางทีแบบว่าเปลี่ยนคู่เล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนอื่นหรือว่ามันมีเยอะอะครับแต่ผมกับพี่หมุนตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ เราเคยมีปัญหาเราเคยผ่านทุกข์ผ่านอะไรมาด้วยกัน มันก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเชือกป่านผูกรัดไว้เหมือนกันนะถ้ามองในมุมนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเหมือนกัน ไม่มีคนทำงานด้วยกันคนไหนไม่มีปัญหากัน เป็น เรื่องปก ใช่ ติ แต่ มองหน้าฉันทำไม เอาถึงรายการจอจี้ฮะมา ถ้าเป็นเชือกป่านพี่จะผูกอะไรไว้ ที่หรอ ไม่ต้องถามก่อนต้นสายไปเหตุจากการทะเลาะกันเกิดจากอะไร ถ้าพูดไปรายการกูจบพอดีเลยอะ ไม่เห็นไฟไหมมาตีกัน อ๋อเหรอพี่อยากผูก ไฟ เขา เขียว ไว้ นี่มันส่งผลจริงๆนะ ฉันอยากเอาเชือกป่านผูกเขาไว้ เพราะอะไร เพราะเราทำงานด้วยกันแล้วเราแฮปปี้ไง แฮปปี้เพราะว่าอะไรนะ อะไรนะ แฮปปี้เพราะว่า แฮปปี้เพราะว่าเราสนิทกันเราเป็นพี่น้องที่คุยกันบ่อยแล้วเราก็ทำงานร่วมกันเป็นคนที่ทำงานที่คลิกกัน ตอบมา เราก็อยากผูกเขาไว้แต่ก็นั่นแหละพี่อยากผูกอะไรเหรอ ผูกหนูไว้ด้วย ย้ายมานั่งนี่ เปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเลยเหรอ เอาจริงเราไม่ต้องไปนั่งนู่นอะพี่เราไปเป็นตากล้อง รายการเรา แทน ชิวๆ รายการเราชิ ใช่ไหม วๆซึ่งตอนนี้คนใน Twitter ใน #popline x between us the series นะครับ ไป แชร์กันพรึบภาพเลยน่ารักสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามอ่านนะ เดี๋ยวไปตามอ่าน อยากพูดอะไรก็พิมพ์ใส่ ใช่ แฮชแท็กได้เลยนะฮะ แป๊บนึงนะ ได้ อันนี้คืออ่านอยู่ กำลังอ่านอยู่นี่ มีด่าไหมให้ไม่มีด่าไหม คลิกกันในวงเล่าเลิศกว่าแก กดเลิฟเลยจะเอาไปใช้ต่อเด้อเลิศว่ะ เฮ้ยแบบบางทีมันทำให้เรา เป็นการ แบบ ละลายพฤติกรรม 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 ในแบบพวกเราอะไรอย่างเงี้ย เรื่องแรกที่คุยกันเราคลิกที่สุดคือเรื่องอะไรท็อปิกของมันอะ บบ อลรถหนังซีรีส์เพลง เรื่องเที่ยว น่าจะเป็นเรื่องเที่ยวเนี่ยแหละฮะใช่แบบไปไหนดีคืนนี้แบบอย่างเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่แบบจัดคอนเสิร์ตไปลงร้านจัดหาวงไปลงร้านเนี้ยแล้วก็ไป เอาเป็นแบบจ้างศิลปินไปกินร้านเหล้าอะง่ายๆ รวยแต่เด็ก ไม่ใช่เลย เราก็ทำตามเพื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันที่เที่ยวที่ไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนเรื่องกีฬาเราก็ไม่ได้ดู ไม่เพราะ เรื่องรถเพิ่งมาคุยกัน ใช่เพิ่งมาคุยอย่างบุญนะเป็นคนไม่ดูฟุตบอล เรื่องกีฬา ใช่ เนี่ย เรื่องกีฬาไม่เลยติดลบทุกอย่าง ผมเนี่ย ใช่ เวลามางานใช่ไหมฮะมีใครดูบอลไหมเมื่อคืน เนี่ย โอ้ไม่มีใครตอบผม เงียบ เลย กริบเลย อย่างพี่เข้าใจฟีลป่ะดูบอลโลกมาเรามี100,800เรื่องที่อยากคุยกับคนที่ดูเหมือนกัน ลองไลฟ์ดูลองไลฟ์ไอจีดู โอ้โหจะแปลกเลย มีคน ไงอะ มีคนพร้อมคุยด้วย มี อีก ยอด เะ ฟอล เล โล่อยู่ประมาณ 2.567889 ล้านนะลองคุยกับเขาดูบ้างสื่อสารดู คุยยังไงพี่ครับวันโลกเป็น ใช่ ปีนี้เป็น เดี๋ย ยั ว งไง เขาไปตอบคอมเมนต์มาเลยไม่ดีมากเลยเปมโอ้โหอะไรเงี้ย การ์ตูนมาการ์ตูนเราคุยกันแล้ว เอ้ยการ์ตูน ตอนมาถึงนี่คือมาถึงก็คือผมจะกางอาณาเขตแล้วนะครับ เจอการเขตนะครับ แบบเสาหลักอะไรเงี้ยได้คุยใช่ ถ้าคุยเรื่องนี้ฉันแบงค์มาก คือเรื่องอะไรอ่ะ มัน อาการอาณาเขตมันคือจูริสุไคเซ็น ไคเซน การ โอ อา เค เขต เดี๋ยวพี่ นะ กลับ ผม ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อะไรอย่างงี้ งงว่าตรายการเราเลยมีคนไปเดินมากางอาณา ส เขต คริปต์มันยังไม่รันไปถึงข้อต่อไปอีกเหรอ ไม่เราไลฟ์ถึงเที่ยงคืนเราไม่รู้เลยนะก็อยากคุยอะไรก็คุยไง โปรตีนไก่ต้มเสร็จ4 ทุ่มนะ อ๋อระหว่างนี้เราเปื่อยอ่ะเรา เรา รอ เปื่ เปื่ อ อย ยรอตัวเปื่อยซึ่งวันนี้แฟนคลับพวกเธอน่าจะมีข้าวเย็นกินแล้วล่ะ คิดออกแล้วว่ากินอะไรดีพี่เราเหลือเวลาประมาณ20 นาที ไม่ไหนเลย10 นาทีแล้วเหรอ ใช่ครับ เกมยังไม่ได้เล่น จริงเหรอ เราเล่นเกมเลยไหมล่ะขอคำถามให้ทายแล้วกันคำถามท้ายก่อนเราไปเล่นเกม ครับผม ครับ ในฐานะที่ทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่มีผู้ติดตามเยอะอย่างเมื่อกี้เราก็เอาจริงแล้วการที่เราคุยเล่นกันเรื่องแบบทัวร์ลงอะไรเงี้ยจริงๆมันแมทเทอร์มันทำให้เรารู้สึกแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการรับมือของทั้งสองคนนี้เป็นยังไงแบบการที่มีชื่อเสียงแล้วมันจะต้องตามมาด้วยหลายๆเรื่องที่มันจะต้องรับมืออะไรเงี้ยครับทุกวันนี้เรากางอาณาเขตเซฟโซนของเราไว้แค่ไหนเรารับมือมันยังไง ต้องบอกก่อนว่ามีคนรักมันต้องมีคนเกลียดมันคือสัจธรรมของโลกมนุษย์ใบนี้อยู่แล้วว่าแบบเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจในสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราทำเนาะแต่แค่อย่างเมื่อก่อนต้องบอกก่อนว่าบุญเป็นคนที่แบบรับมืออะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดมีเรื่องพวกนี้บุญจะหายไปเลย แต่พ
พอเราหายไปแล้วเรากลับมาเรามานั่งอ่านที่แฟนคลับว่าพิมพ์มาว่าแบบ คนเป็นร้อยเป็นพันที่แบบเขาพร้อมจะแบบซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยกับคนคนเดียวที่เขาไม่เห็นข้างเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไม่ว่าแบบเราทำอะไร เจอ เขา อะไร แค่ บ้าง อคติอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบงั้นเราขอเลือกคนที่เขาซัพพอร์ตเราในสิ่งที่ดีๆดีกว่า ส่วนคนที่ไม่ดีแบบไม่ใช่ไม่ดีดิคนที่เขาติเพื่อก่ออันนี้เราเก็บแล้วมาพัฒนา แต่ถ้าติด้วยคำว่าอคติล้วนๆเราจะไม่เก็บอะไรมาใส่ใจเราเลยเรารู้สึกว่าเราเก็บคนที่ดีๆไว้กับเราดีกว่าใช่ กว่าจะถึงจุดที่ไม่สามารถที่เราสามารถจะไม่เก็บสิ่งนั้นเข้ามาได้อะเราทำงานกับตัวเองเยอะมากแบบเป็นยังไงบ้าง นานมากน่าจะสมัยตอนได้แดงแล้วมั้งหลังจบได้แดงมาสักพักเลยสักพักใหญ่ๆกว่าเราจะเรียนรู้กับตรงนี้ว่าแบบเราต้องเรียนรู้ได้บ้างแล้วนะว่าแบบการที่เราหายไปอ่ะไม่ใช่แค่คนข้างๆเราที่เป็นห่วงแต่คือคนรอบๆแฟนคลับทุกคนเขาเป็นห่วงใช่แล้วมันทำให้แบบเขาดาวน์ลงไปกับเราด้วยนะซึ่งเราไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเราอยู่เพื่อเป็นกำลังใจเป็นรอยยิ้มให้เขาดีกว่า ช่วงนั้นเวลาเปรมเห็นบุญ รู้สึกอะไรคล้ายๆ แบบนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะ หมายถึงว่าตอนที่เขาแบบ ใช่ตอนที่บอกหายไปหรือว่าดาวเลยอย่างเงี้ย คือผมวิธีการที่ผมจะทำให้คนดีขึ้นได้ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าไปถามถึงปัญหาว่า ใช่ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่ต้องทำอย่างนี้นะ ผมไม่ใช่คนแก้ปัญหาแต่ผมแค่จะเดินไปหาเขาแล้วบอกว่า ตบไหล่แค่นั้นแหละ เราอยู่ตรงนี้ อืม ซัพพอร์ต ใช่ มีอะไรเล่าพร้อมเมื่อไหร่เล่า เราไม่อยากไปกดดันคือเราไม่กล้าเอาความรู้สึกตัวเองไปจัดกับปัญหาที่เขาเจออะเราไม่สามารถเราทำสิ่งที่เราทำได้แล้วเขาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราคือ แค่บอกเขาว่าเราอยู่ข้างนะ มีอะไรบอกกันได้ ไม่ต้องห่วงซัพพอร์ตเสมอแค่ เรา นี้เลย ทำเหมือนกันกับเขาเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเอาความคิดของเราไปแบบไปช่วยเขาได้มากขนาดนั้น เพราะแต่ละอย่างในชีวิตเราไม่ได้เจอเหมือนกันทั้งหมด เจอไม่เหมือนกัน ใช่ เป็นคำตอบที่ดีมาก ปรบมือ น่ารักรู้คิว รู้ยังพิธีกรใหม่เป็นใคร วันหลังเอาปุ่มมาข้างๆนะเฮ้นะผมนั่งกด เดี๋ยว ทาง ช่วย บางวัน ต้องมีเสียงเลยต้องมีเสียง อ่ะ ต้องมีเอฟเฟกต์ เปรมครับ เปรมครับ ของผมเหรอตอนที่ทำงานแรกๆ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าโหโดนด่าโดนอะไรโดนเกลียดเราก็ไม่เข้าใจไงว่าวิธีการทำงานในวงการบันเทิงการที่มีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วเราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยเรารับมือไม่ทันจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ทัน แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเข้าใจมากขึ้น อย่างที่พี่หมุนบอกเลยฮะเราไม่สามารถแคร์ทุกคนได้ทั้งโลกเราไม่สามารถจริงๆแต่เราเก็บอันที่เรามีประโยชน์ต่อเรามาใส่เราดีกว่าครับผมแต่ว่าที่พูดไปอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้เป็นแบบนี้ถาวรแล้วในวันอนาคตข้างหน้าผมอาจจะรับมือไม่ได้ก็ได้ใช่ มันขึ้นอยู่อารมณ์ในตอนนั้นด้วยมั้ง ใช่ผมว่ามันอย่างถ้าสมมติอนาคตเจอปัญหาอีกผมก็ต้องเรียนรู้หรอกปัญ กลับ หา บ้าน ไม่ ไป ได้ วัน มี นี้ แค่ โดนทัวร์ลงอีกก็อาจจะรับมือไม่ได้ ใช่ปิดไม้กั้นแล้วฮะวันกับปูระบายเรียบร้อยไม่มาแน่นอน ฮัลโหลปล่อยคิว ปล่อยเที่ยว ปล่อยคิวออกมาเลย ออกไปข้างในรถทัวร์จอดเต็มเลยนะ ปล่อยยางเลย ไปยาเลย แล้วนี่คือน้องเปรมปรบมือให้น้องเปรมนะครับปรบมือให้ทั้งคู่ด้วย ติดตามซีรีส์เชือกป่าน Between Us the Series นะครับ ชมได้ทั้ง iQIYI ตอนนี้เหลืออีก 2 ตอน 2 ตอนเท่านั้น เวลามันผ่านไปเร็วเนาะ เร็ว คือพอเราคุยกันสนุกมันก็เลยแบบ แป๊บ ชิล เดียว มา จะ ก จบแล้วเนี่ยใช่ แต่ทีเนี้ย ช่วงนี้แหละ ช่วงเนี้ยแหละ ช่วงสุดท้ายของเราในการเล่นเกมคือจริงๆอ่ะรอบที่แล้วที่เขามาออนไลน์ไม่สะดวก ที่จะเล่นเกมนะ คือตอนฟังก็จะอย่างนี้แต่ว่าวันนี้มาอยู่ต่อหน้าแล้ว นี่คือเกมในตำนาน อย่าเรียกว่าเกมเรียกว่าไตรกีฬา และนี่คือ เรียก ซอ ว่า ฟ อะไร เท อ่ะ สจ้า เหมือนเดิมถ้าใครเป็นแฟนรายการเรา Swap Test คือการให้เขาสลับคาแรคเตอร์กันตอบคำถาม ครับ โดยจะสวมบทบาทด้วยก็ได้ แล้วก็จะแบบเล่าสถานการณ์หรือเผากันก็ได้ แต่คุณต้องเป็นเขานะสลับตัวกันเลย ฮะ เอาให้เขาคุณเป็นคนนี้ ครับ บุญเองครับ ชูป้ายไว้ บุญ ชู เอง ป้ายไว้ ครับ ขอซีนเปิดนิดนึงนี่ รุด ซีน รุด เปิด รุดเองฮะ ไงนี่มองกล้องมองกล้องลายมือของพวกเขาเองนะคุณเคยเห็นหรือเปล่า ใช่ พร้อมไหม พร้อมครับ เข้าใจกติกาแล้วเนาะ เข้าใจ ครับผม เข้าใจ โอเคพร้อมครับ และนี่คือซอฟเทสของบุญเปรม ครับ คำถามแรกครับคำพูดติดปากของคนคนนี้ครับ ไม่เอาอ่ะ เขาชอบพูดตอนไหนเขาชอบพูดตอนไหน ปกติเขาชอบพูดตอนไหน เวลางอแงจะเอาอะไรสักอย่างหิวข้าวเฮ้ยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ของเปรมเหรอ หิวดีนะ หิว เธอไม่ไปจากเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหม ไม่ ตีนไก่ยังกลับมา หิวตอนนี้เขามีชาเลนจ์ในทวิตเตอร์อยู่นะ ใครนับเพราะว่าตีนไก่ครบได้ทุกคำได้ทุกคะแนน โอเค ไม่มีของรางวัลให้หรอกนะ ไม่มีให้นับเล่นๆแบบนั้นแหละฮะ เขาจะพูดตอนนี้เขาจะพูดคำนี้ทุกครั้งเลยป่ะ คือไม่อาจจะแบบ
อาจจะแบบบางทีเขาก็อยากจะทำอย่างอื่น แต่เขาจะพูดในแนวหิว เป็นคนที่พูดแล้วเสียงเป็นโมโนโทนอย่างเงี้ยครับผม หิวเลยที เวลาพูดหิวข้าวอะไรก็แบบว่าหิว พูดคำว่าหิวตีนไก่พี่ฟังจริงได้ปะ หิวตีนไก่ทำไมอ่ะหิว พูดในลำคออ่ะ เป็นคนติดพูดเสียงกำลังแกล้อ่ะก็ว่ากำลังแกล้อยู่ฮะ แล้วพอมันไปอยู่ในซีรีส์อย่างเงี้ยต้องแบบแก้เยอะปะ ไม่แต่ ในซีรีส์คือจะพูดว่ายังไงดีเราจะมีโทนเสียงอีกคนหนึ่ง ใช่เป็นแบบ ใช่ เสียงสาม เฮียไม่เอา เขาจะ เฮี มี ย ความ ทำอะไร น่ารัก เนี่ยใช่ จะไม่เฮียไม่เอา กำลังจะให้ทำ ไม่เอาเหมือนกัน ไม่เอาเหมือนกัน อยากได้จริงๆเขาว่าเฮียไม่เอาเวอร์ชันในลำคอ เฮียไม่เอา เอ้ยบ้าแก เนี่ยเป็นคนเสียงพูดดูไม่น่าฟังนะผมมาแบบว่าพูดในลำคออะ โอเคคำถามต่อไป สิ่งที่คนนี้กลัวหรือไม่ชอบมากๆเลย และเขาจะมีรีแอคอย่างไร เขาจะมี react อย่างไร อืม ผมก่อนฮะพี่บุญฮะ ไอ้เมงสาบ อายด้วยเหรอมีอายเหรอ คือบางทีก็แม็กซับแบบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำแบบ นี่ดูของจริง เห็นไหมอยู่ห้องน้ำ ใจในความกลัวของตัวเองดีนะ ผมกลัวมาก ห้องน้ำอ่ะพี่บุญอ่ะ ใช่ กระจับผมนึกว่าเป็นอะไรเอ้ยลื่นล้มห้องน้ำ เวอร์ชัน หรือเปล่า บินได้หรือบินไม่ได้ ทั้งสองเวอร์ชันถ้าบินได้จะเสียงสูงกว่านั้นอีก คือ จะเป็นอีกทีนึงบินไปแล้วเนี่ยเราก็วิ่งแล้วคือบางทีเราอยู่กับประตูห้องน้ำซึ่งมันดักอยู่กับประตูห้องน้ำแล้วข้างหลังเป็นชักโครกอ่ะก็ไม่รู้จะไปไหนวิ่ง ชาเลนจ์ชีวิตเรื่องพวกเนี้ชาเลนจ์ชีวิต เช่นแมงสาบตุ๊กแกจิ้งจกอะไรเงี้ยอยู่หลังประตู แล้ววอนนักวิทยาศาสตร์นะถามให้หน่อยว่ามันเป็นอะไรกับคนที่กลัวนักหนามันชอบบินใส่มันเป็นอะไรมันทำไมมันได้กลิ่นเหรอ ใช่ ได้กลิ่นความกลัวเหรอ ใช่ไหมแบบ สิ่งนั้นเลยครับเรากลัวแมงสาบ เอาเลยครับเชิญไปทางนู้นแล้วมันวิ่งอีกคนไม่กลัวก็คือยืนเฉยๆรอเหยียบอย่างเงี้ยอีนี่วิ่งตามงง เล่าประสบการณ์ที่สุดกับการเจอแมงสาบที่เรากลัวที่สุดหรือว่าฝังใจกับมันที่สุดให้ฟังได้ไหม น่าจะเป็นตอนที่เดินข้ามสะพานมากรุงเทพตอนนั้นก็คือรถตู้กลับบ้าน เพื่อนก็เดินไปกับเราเนี่ยแหละเราก็จะขึ้นรถตู้ใช่ไหมเพื่อนบอกบุญมีแมงสาบเกาะหัวอยู่ เชี่ย แล้วเราก็ตกใจคิดตอนแรกคิดว่าเพื่อนเล่นแบบไม่ก็จับไปแล้วเจอตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็ปัดตอนนั้นคือกลัวมากแล้วเพื่อนมาบอกเราอีกทีว่ามันเกาะมาตั้งแต่ตรงสะพานลอยข้าง แล้วทำไมมึงไม่บอกเพื่อนเลย ตอนนั้นเพื่อนมันกลัวเพราะคนมันอยู่เยอะ แต่ไม่คิดหรอกว่าไม่อายบ้างเหรอเนี่ยให้แมงสาบเกาะหัวคิดว่าพาใครมาเดินเล่นวะเนี่ย หนูอยากกลับบ้านด้วยหนูกลับด้วยได้ไหม กลับด้วยได้ไหมเอาหนูไปเลี้ยงหน่อย ไม่เอาไม่ต้องหนูมีอายุขายไม่ได้เยอะ อยู่ตรงนั้นไปเนาะ สิ่งที่เปรมกลัวและมีรีแอคกับสิ่งนี้แล้วเขาไม่ชอบมากๆเลย งูครับงู เนี่ยไอ้งู เคยมีซีนมาไม่ ไม่มีเขาไม่เคยดู ไม่ แต่ว่าเขาแบบแค่เหมือนเขาบอก ไม่ ไม่ ช ช อ อบ บเกล็ดเลยไม่ชอบแบบผิวสัมผัสนั้นใช่ไหมในการ ชอบ แบบ รูปร่างเลย อะไร ทั้งสองคนสามารถเข้าฉากกับงูและแมลงสาบได้ไหมฮะ ผมว่าถ้ามีคนเซฟอะได้ ผม ฮะ ทำได้ใช่ มีคนเซฟ ถ้ามีคน ไม่แต่เดี๋ยวอันนี้ดูมั่นใจฝั่งนั้นจะดู อันนี้ดูแบบ พี่เข้าใจไหมแมลงสาบมันเหมือนมันไม่ได้เหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่มันชนปักอ่ะหมุนแมลงสาบแล้วกลับปักกลับมันไม่ไงพี่มันแบบปั๊บเลย มันไม่สามารถมาเดาทิศทางได้ เดี๋ยวมันจะเดินตรงก็ไม่เดินมันจะถอยมามันแล้วยิ่งตอนมันบินนี่มันอย่างเงี้ย ตอนบินน่ากลัวจริง หน้า3หลัง2ก็บินอยู่บินคือไม่คาดเดาทิศทางมันไม่ได้ผมแบบกลัวมาก ชอบความน่าสง หน้า สา สาร มแล้วบินอยู่แค่นั้นเอาอะไรอยากได้อะไรบอกดิอยากได้อะไรบอก คุยกันดีๆคุยกันดีๆคุยบอกว่าบุญเปรมเลิกแปลกได้ไหมคะคือหนูอายคน หนูคิดว่าที่ไม่อายเหรอ ข้อต่อไปคำที่เขามาจะทักทายเราเสมอเมื่อเจอหน้า หรือแบบทักคนอื่นเวลาอยู่กองอะไรเงี้ยแบบมาเดินมาถึงปุ๊บคำนี้ต้องมาแล้วพูดได้ไหมเหรอคิดว่าเขาพูดได้ไหมพูดได้ทุกอย่างเหรอเดี๋ยวพี่เซ็นเซอร์ให้ พูดได้ ไม่ได้ ไม่เอาเหรอ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวรถทัวร์มาจอดแถวนี้ อีกแล้วเหรอ ไม่หมุนไม่มีป่ะปกติป่ะ ใช่ก็ แต่ถ้าเขาเดินเข้ามาในกองแบบกริยาเขาเป็นไงแบบท่าทางเขา จริงอะไรเงี้ยปกตินะผม ปกติ ใช่ ทั่วไป ทั่วไปไม่รู้สึกแบบแปลกหรืออะไร แต่ถ้านักกองแมงสาบเข้ามาอ๋อ คิวใครอันนี้คิวใครฮะอันนี้คิวใคร ปล่อยคิวแมงสาบ ไปคิวแมงสาบ ไม่แล้วที่สังเกตจริงมันพูดแล้วระแวง ถ้าเป็นเปรมเปรมเดินเข้ามาในกอง ถ้าในตอนเช้านะง่วงๆเลย มีสองเวลา มี 2 เวลา เดินอย่างเงี้ยวางกระเป๋าหาที่นั่งกินข้าวมันเหมือนเซตระบบมาตั้งแต่บ้านแล้วอะนั่งกินข้าวดีพี่ดี
ดูดีพี่ดูดีอย่างเงี้ย เซฟโหมด ใช่ เซฟโหมด ใช่นะอันนั้นคือตอนที่ทำงานตอนเช้า ได้เวลาตอนเนยอีกแล้ว เวลาตอนที่เข้ากองอะปกติแบบผมเจอสวัสดีพี่นี่ครับนี่ครับสวัสดีครับแล้วก็เดินเข้าไปวางกระเป๋าแล้วก็ไปกินข้าวต่ออะไรอย่างเงี้ย เสียงตัวเสียงตัวไปเรื่อย อันนั้นตอนเช้านะตอนเช้า ตอน มีเว เช้า ลา มีตอนอื่นปะ สวัสดีพี่สวัสดีอะไรแบบแต่ไม่ได้ alert เท่านี้นะอันนั้นคืออาจจะเป็นบุญแต่แบบสวัสดีครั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 บวันนี้สวัสดีป้า ตอนเลิกงานเนี่ยสวัสดีครับ อันนี้จะ alert ยิ่งกว่าเดิมฮะเป็นร้อย ตอนเลิกงานเป็นอย่างนั้นฮะ เป็นเหมือนกันเป็นทุกที่ เชื่อว่าทุกคนเข้าใจ ถ้างั้นเราขอนิดนึงเมื่อกี้มีพูดถึงตอนแรกที่เจอกันมีความแอดอาร์ตใส่กันนิดนึง ครับ จำลองสถานการณ์ของอีกคนหนึ่งตอนเจอหน้ากันช่วงแรกๆ ให้ดูหน่อย ที่เกษตรแฟร์เหรอ ตอนไหนก็ได้จะเป็นเกษตรแฟร์หรือว่าตอนที่มาเจอกัน เกษตรแฟร์เราจำเขาไม่ได้เว้ยด้วยความที่ตอนนั้นเราขายเยื้องๆกันแล้วเป็นคู่แข่งกันพอดีคนแบบลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราแค่เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเอ้าเขาขายร้าน ตรงข้าม เนื้อย่างตรงนี้แล้วเราดันไปซื้อเย้ยเขาพอดี หยามไง หยาม หยามวัยรุ่นน่ะ หยามเนื้อย่างหมูโจรน่ะ เดี๋ยวนะ ชื่อร้านเหรอ เล่นร้านด้วยเองเหรอยังไงอ่ะเฮ้ยแต่ ลองดูฉากแอดอาร์ต ได้ก็ เป็นยังไง จริง ๆ มันไม่ถึงขั้นที่แบบเฮ้ยเขาเดินมาซื้อแล้วมองหน้าแบบอะไรขนาดนั้นคือเราก็แค่แบบไอ้เฮียนี่เอ้ย เบา ไม่ใช่อันนี้คุยกับในใจ คุยในใจ เป็นอินเนอร์นี้แบบคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่หรือเป็นอะไร คือด้วยความที่วัยรุ่นตอนนั้น หน้าเด็ก เราอยู่กันกับเพื่อนผู้ชายที่แบบว่าแม่งเดินมาซื้อร้านเราอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดจะไปโอ้โหเดินไปหยามแล้วร้านเขาคืนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่อารมณ์วัยรุ่นที่เอาจริงมันติดตลกมากกว่า ใช่ ไม่ซีเรียส ใช่ ใช่ แล้วพอเราไปอยู่ในกลุ่มเขาเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นแหละแบบประมาณนี้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเอาจริงเจอกันต่อหน้าครั้งแรกที่ครั้งแรกจริงก็แค่หวัดดีกันแบบสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ฮะ เรามาวัดความสนิทที่มากขึ้นของพวกเขากันดีกว่า ครับ จะได้รู้ว่าเขารักกันจริงหรือเขาสนิทกันจริงหรือเปล่า ครับผม เวลาที่คนคนนี้บนป้ายชื่อโกรธงอนหรือไม่พอใจ เริ่มแล้วเหรอ นั่นแหละ เริ่มแล้วเหรอ น้องเปรมเดี๋ยวเตรียมเข้าเซตค่ะเอ้ยพี่ทำอะไรให้หนูหรือเปล่า ไม่ไหวเลย เหมือนใช่ไหมอันนี้คือเป็นการคอนเฟิร์มว่าเหมือนจริง เอ้ยเหมือนนะ เหมือนเหรอ ถ้ามีอะไรมากกว่านั้นจะลากบุญเข้าไปแล้วไปห้องแต่งตัวนิดนึงไหม อ๋อ ลากไปคุยด้วย คุยหน่อย คุยด้วยหน่อย ไปคุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ แล้วถ้าเป็นพี่บุญไม่พอใจอะ พี่บุญเหรอ โกรธงอนอะงอนกันแล้ว พี่บุญตอนโกรธเหรอยังไง อันนี้ไม่รู้ว่าโกรธหรือตอนเมาอ่ะไม่รู้ว่าตอนเมา ไม่รู้ว่า ประมาณ ตอน 5,000 คนฟังเบา คือประเด็นคือไม่รู้ว่าตอนโกรธแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือไอ้ตอนเมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือโกรธหรือเปล่าหรือว่าเป็นนิสัยตอนเมา เราแบบด้วยความตลกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย ยังไง คือ ยังไงมาดิ คือบางทีก็ไม่ได้โกรธคือแบบ มันเป็นสำเนียงตอนที่แบบเวลามาแล้วคุยสนุกกันมากกว่าแต่ ปฏิโกรธมากขึ้นพักเดียว แต่มุมมองของพี่บุญตอนโกรธผมไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า น้อยมากถ้าผมว่าไม่มีเลยเพราะพี่บุญไม่เคยอ่ะไม่เคยแบบโกรธ ไม่ได้ ที่ โกร แบ ธแบบ บบ้อมอะไรขนาดนั้น เป็นคนใจร้อนที่แบบว่าควบคุมอารมณ์ แต่ ได้ จะออกทางสีหน้าเยอะมากเวลาแบบคือคน พี่บุญจะทำหน้านิ่งๆกันนะแบบ น้องบุญเป็นอะไรคะตีนไก่ไม่อร่อยจ้า พี่ไม่ชอบตีนไก่ อันนี้ไม่ใช่พี่นะพี่ว่าแปลกกว่านี้ นิดเดียวมีไหมเวลาที่เปรมดูสติไม่ค่อยครบเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้เขาทำของเราไปแล้ว ของเปรมเป็นไง เหมือนเดิม สติเปรมไม่ค่อยครบหรอ เรียก ก็แทบตลอดเวลา เอาเดี๋ยวแรงมากแรงมาก คำตอบแรงกว่าท่าทางอีกว่ะ แรงมาก จะแบบฮะอะไรนะพี่ อืม ฮะอะไรนะ ทั้งคืนเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆเหรอ อะไร เอามาตอนที่ ตอนแบบดื่มไปแล้วประมาณนึง เฮ้ยผมว่าผมเป็นคนปกติ เขาจะ นะ เป็นคนปรัชญาชีวิตมากเวลาเขาดื่มเขาจะแบบมีอะไรแบบ เช่นธุรกิจเงี้ยมาแล้วพี่ผมว่าอย่างนี้จะดีนะอย่างนี้ดีนะเฮ้ยเป็นอย่างนี้ดีนะชีวิตคืออะไรวงการแสดงคืออะไรอะไรจะปรัชญาชีวิต คือจะพูดอะไรดี ฟิโลโซฟี อันนี้ต้องขอแก้ต่างคือไม่ต้องคือเอา ให้แก้ต่างว่ะ ให้จำเลย อย่างนี้แล้วกันครับ คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่ง การที่จะเข้าไปท็อปิกคือเรามีสิ่งที่เราอยากพูดเยอะมากในหัวแต่ว่าเราพูดมีสติครบเราพูดไม่เก่ง แต่พอเวลาเมาเรามีจุดที่แบบว่าละลายพฤติกรรมความเราปิดกับเขาเรียกว่าดับกำแพงลงอ่ะเราก็กล้าพูดมากขึ้นโดยที่
และยังอายอ่ะพูดโดยแบบว่าก ล้าอะไรยัง มีคำพูด อาย อื่นให้ใช้ไหม ไม่ พู ใช่ ด แบ แบบ บ ไม่ เป ใช่ ลือยอะเปลือยความรู้สึกแบบอะไรเงี้ยเราก็ แล้วคือประเด็น ย คือพูดไม่หยุดเลยและอีนี่เวลาเมาอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบคุยอ่ะชอบเต้นชอบร้องเพลงอีนี่ เรา จะ อยู่ คุ ด้วย ยกันไงเรา อีนี่ จะ จะ ร้ ร้ อ อง ง อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน โซนนี้คือสถานที่หนึ่งที่ทุกคนอยู่ในสองคนอยู่ด้วยกัน อันนี้วันที่เลี้ยงปิดกล้องเชือกป่าแล้วกันครับพี่บุญก็ยังไงผมก็นั่งคุยกับพี่ข้างผมคุยกับทีมคอนติเนียนะที่เขาแบบไป ปรัชญาใส่เขาซะหน่อย เรื่องซีรีส์เรื่องนี้พี่ก็ เอายังไง จุดเริ่ม โอ้ยแล้วก็เฮฮาแล้วนี่หันไปคุยอีกแล้ว จริงเราควรให้ ชั่วโมงกว่ายัง พี่ คุย อะไร ไม่ อย่าง จบ เงี้ยอะไรเป็นอย่างเงี้ยใช่เป็นอย่างงี้ เป็นอย่างเงี้ย ตลกอ่ะ คือเอาอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้คุยอ่ะก็อีนี่ร้องเพลงอีนั่นคุย แกอันนี้ตลกมากเลยอันนี้แปลก แปลก แท็กบุญเปรมเลิกแปะอันดับหนึ่งมาแน่ งงๆนะ ๆเมื่อกี้น่าจะเป็นพฤติกรรมแปลกๆกันเนาะ แปลกหรือใครก็เป็น ข้อสุดท้ายแล้วกันพี่กวาง ได้ครับ ข้อไหนดีอ่ะ นี่เบื่อ เราไม่ควรไปมากกว่านี้นะ มันพีกแล้ว เราช่วย ไปจุดนี้ ตัวเอง ไม่มันพลิกตลอดทั้งรายการเลย เซฟแฟนคลับด้วยเดี๋ยวแฟนคลั เรี บ ยกว่า จะอายไปมากกว่านี้ ช่วยกัน โอเค ช่วยกันเซฟพวกเราด้วยนะคะ เขาอาจจะบอกลูกเลิกแปลกแม่อายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ในเฟซใน YouTube มี 3,600 คนนะแย่ วันนี้เขามาดูอะไรฮะ ก็ดูสิ่งเมื่อกี้แหละ แล้วอ๋อ แล้วครับ นั่น หม ดิ ดกันดีแล้วให้ฉบับมันจบแค่2 EP นั่นแหละฮะทนไปอีก2 อาทิตย์ก่อนใจเย็น เฟซบุ๊กกับเฟซบุ๊กเท่าไหร่ Facebook ตอนนี้อยู่ที่ 500 คนครับ ติ๊กต็อกอยู่1,000เหมือนเดิมเนาะ 2,000 เข้ามาดูเลยครับ รวมเป็น 6,100 กลัวแล้วเนี่ยสวัสดี 6,100 คน ที่เข้ามาด่าเราขอบคุ ปร ณ บมือด้วยข้อสุดท้ายเอาอะไรดีอะคิดไม่ออกกับพี่กวาง สิ่งที่คนนี้ไม่เอาเดี๋ยว ไม่ตอนแรกจะเรียกพฤติกรรมแปลกๆ แต่ว่าทั้งหมดในรายการ เมื่อกี้บอกว่ามันก็แปลก ไปหมดแล้วอ่ะ คือพฤติกรรมเขาแปลก ไม่ผมไม่เคยเป็นอะไรกับรายการแบบนี้เลยนะ อันนี้รายการแรก จริงเหรอ แล้วก็อย่าไปเป็นที่ไหนอีกนะ มันเป็นที่พี่พอ เกรงใจแฟนคลับด้วย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน หรือว่ารอให้เชือกป่านมันจบไปสักแบบเดือน 2 เดือนก่อนค่อยไปเป็น ปิดท้ายแบบน่ารักๆกัน อ่า เฮ้ยเราขอเสียงหัวเราะได้ไหม ตรงนี้ เราอยากเห็นที่คนหนึงหัวเราะเป็นแบบอีกคนหนึง ลองดู อ่า หัวเราะแบบพี่บุญ ไม่กลับไปที่ข้อสุดท้ายแปลกอีกแล้ว กระติบได้ไหมผมจำได้อยู่เสียงกับหัวเราะพี่อ่ะแต่ผมออกเสียงไม่ถูก มันต้องเอาหัวเราะยังไงแบบไม่แบบหัวเราะที่สุดหรือยังไงวะ อย่างเงี้ย นี่อันนี้ ไม่เหมือนเลย คนละคีย์ เหมือนกูเป็นม้า แกอย่าแปลกได้ไหม ยังไงยังไม่เลิกอีกเหรอ ผมบ้าง ความพยายามดีแล้ว ของเปรมอ่ะ แต่แบบเขาจะแบบมันจะเสียงแหลมกันนะว่ามันยังไง ผมเป็นคนหัวเราะแซ่บแบบ แบบแซบอ่ะ เวลาหัวเราะแบบสุดๆนะ แต่คิดดูเวลา2 คนที่หัวเราะด้วยกันน่ะคนนึงก็ ก็จะนึกภาพกำลังนึกภาพเป็นพูดประโยคว่า พี่เมื่อกี้ตลกว่ะ แต่มันไม่ได้ เหินเหมือนกันนะ จะพูดมันไม่ได้แหลมขนาดนั้น ใช่ ประมาณนั้น ผมขอโทษทีนะพี่ แขกรับเชิญยกมือไหว้แล้วอะแก รอบหน้าไม่เอามาแล้วนี่คู่เนี้ย ขอจริงๆ สิ่ง นะ สุดท้ายไปจบกันน่ารักแล้วกัน อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว สิ่งที่คนประทับใจที่สุดในการทำงานร่วมกับคนคนนี้ ปิดกันแบบ พูดถึงคน น่ารัก มันป้ายชื่อ แลกป้ายชื่อกันแลกป้ายชื่อกันแลกป้ายชื่อกัน โอเค แลกไปชื่อ ไม่ไปพูดผิด อ๋อ คนบนป้ายชื่อคนบนป้ายชื่อ ก็ถึงพี่บุญครับผมทำงานด้วยกันมาเข้าปีที่5นะ ครับ ใช่ไหมปีที่ 5 แล้วก็ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันยังเติบโตไปด้วยกันจับมือเดินไปด้วยกัน จนถึงวันนี้ครับผมก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คอยแนะนำคอยซัพพอร์ตผมมาตลอด ก็หวังว่าเราจะเดินไปในเส้นทางนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วกันเนาะเอาจนนั่งวิวแชร์เอ้ยเรานั่งไปแล้ว ไปแล้วเป็นนั่งไม่เหลือพี่ เดี๋ยวพี่พี่ไม่ต้อง แกมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแกสุขภาพดีกันเถอะได้ไหม จริงล่าสุดทุกบอกจะให้จบแบบน่ารักกูนั่งวิวแชร์เลย คือจริงๆมันจริงๆผมว่ามันรู้กันผมกับพี่บุญเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันเป็นมันเป็นเคมี ใช่ สักอย่างที่แบบเราไม่ต้องพูดเราก็รู้ เราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ ใช่ เรารู้อยู่แล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่าง ใช่ งี้ก็ คือแค่มองตาเราก็รู้แล้วว่าเราอะไรต่อจังหวะหายใจเราก็รู้แล้วอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบได้มาเล่นด้วยกันตั้งแต่แรกจนอยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้เนาะก็อย่างที่บอกในทุกครั้งว่าอยากทำอะไรทำเลยล้มมาก็รอรับเองอยากทำอะไรทำให้เต็มที่อยากเป็นอะไรเป็นเลย แล้วก็สปอยได้ไหม เฮ้ย ซีรีส์ยังไง โอ้โห คุยแล้วคุยอีก ถามตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้แหละ
ก็ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรหรือยังไงหรือถ้าเกิดมีซีรีส์ยังไง ก็ไม่มีคนเลิกลากเลยมีคนเลิกลากมีคนเลิกลาก แกนี่คือก ำลังอยู่ใน แกเตรียมฉันก่อนเดี๋ยวก่อน กำลั มี ง อะไร อยู่ ให้ฉัน ในขั้นตอนการตัดสินใจครับ อ่า ว่าเราจะเอาไงต่อกับชีวิตดี ใช่ เราจะ คือด้วยความที่แบบเราทำงานกันมาเยอะเนอะก็เราก็อาจจะแบบอยากจะลองอะไรใหม่ๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือให้ ให้เวลาเป็นตัวตัดสินละกัน ใช่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมต้องเดินตามหาสักอย่างเหมือนช่วงนี้มัน หาจุดหมายใหม่ จัดจุดหมายใหม่หรือหา ใช่ แพชชั่นใหม่ที่มันมากขึ้น เพราะ ช่วงนี้เหมือน จุดหมาย เป็นช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าเบิร์นเอาท์ จุดหมายเดิมของเราคือเชือกป่านเนาะแต่พอเชือกป่านมันจบแล้วเราเคว้งเราแบบจุดหมายใหญ่เราไปแล้วรอมาตั้ง3 ปีแต่ถึงเวลามันจะสิ้นสุดแล้วเราเลยกำลังหาจุดหมายมาอยู่ว่าต้องเป็นที่ไหนต้องเป็นอะไรดีใช่ รายการจบไปโน่นแล้วล่ะคุยต่อดีกว่าอันนี้น่าสนใจมากเลย เอาไม่ติดถึงผมคุยได้เรื่อยๆแหละฮะ พูดเองนะ ที่โครงเสิร์ฟอีกสักหน่อยนี้นะรายการเวลาจะใกล้จะหมดแล้ว ใช่ งั้นเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงจุดหมายปลายทางของมันก็ได้ แต่ว่า ครับ ลองคิดถึงความรู้สึกณตอนนี้อันนี้เราน่าสนเราสนใจที่ประเด็นนี้บุ๋มเป็นคนถามขึ้นมาเองเรารู้สึกว่าไอ้ next step ของมันเนี่ยมันสำคัญกับเรากับพวกเราอย่างไรบ้างอย่างที่ว่ากับการก็ที่เราต้องแบบพยายามคิดกับมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเชื่อนะว่าเชื่อป่ะมันคือสิ่งที่ทั้งสองคน appreciate กับมันแบบจริงๆแล้วเราเลยเข้าใจว่าอีกจุดหนึ่งก็ next step มันก็สำคัญเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าเชือกป่านมันคือจุดหมายที่ใหญ่มากๆที่เรารอคอยมานาน 3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะ มันจะมีอะไรใหญ่ที่มันใหญ่กว่านี้ไหม ที่มันจะต้องแบบใหญ่กว่านี้ไหมอะไรอย่างงี้ที่แบบมันเราสามารถปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าเราทำสำเร็จอ่ะมันจะต้องเป็นก้าวที่แบบเราดีใจกับมันเป็นประสบการณ์ที่เราลืมไม่ลงตายไปก็ไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรากำลังหาตรงนั้นอยู่ ซึ่งเราก็ลองพยายามลองทำอะไรใหม่ๆเรื่อยๆนะแบบมันมีอะไรใหม่ๆบ้างวะที่แบบมันจะทำให้เราปักหมุดตรงนี้ได้ แต่มันก็ยังไม่มีเรากำลังถามหาอยู่ถามตัวเราเองด้วยว่าแบบใจจริงๆแล้วเราชอบอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ยังไม่เจอรอก่อน เชื่อว่ามันต้องมีทุกคนมันต้องมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตทั้งนั้นแหละฮะใช่ ครับผม แล้วทั้งสองคนน่าจะคุยเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆไหมนะ คุยตลอดเอาจริงเราเคยคุยกันมานานแล้วแบบว่าถ้าเชือกป่านจบเราจะทำอะไรวะ ใช่ เราเคว้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เคว้งๆครับผมแต่เราก็ แต่อย่างที่บอกมันต้องมีจุดหมายคนเรามันต้องมีจุดหมายในชีวิตอยู่แล้ว ใช่ มันจะปล่อยเคว้งอย่างนี้มันไม่ได้หรอก ไม่ได้ ใช่ครับผม พอเมื่อไหร่มาเล่าให้พี่ฟังใหม่ได้นะ ยังอยากให้มาเลย แกมาได้ คือแกอยากเล่าซีเรียสก็ซีเรียสให้อะเธออยากเล่นตลกก็ตลกให้ เรามูซีเรียสมันไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่อะไร ได้อยู่เมื่อกี้พูด ได้อยู่แล้วเราจะแบ่งพาร์ทแล้วกันมูดแบบเครียดแล้วค่อยมาแบบ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราแบบแบ่งเวลาจับเวลาไว้ รายการเรามันมูดสวิงอยู่แล้ว จะวิ่งไม่หยุดเลยฮะตอนนี้จริง ครับ โอ ผม เค ครับ อ่ะ รอติดตาม ขอคำถามสุดท้าย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สั้นๆแล้วกันของทาง Interfans นะค ครั รับบ ผม ครับผม Interfans ถามว่าเนี่ยนะสเต็ปต่อไปคิดว่าก็กำลังหากันอยู่นะตอบแล้วนะเมื่อกี้ ใช่ สักครู่นี้ ใช่ ขอดูคำถามอื่นนิดหน่อย ได้ครับผม อ๋อเนี่ยอยากรู้จะมีผลงานคู่ให้ดูอีกไหมบุญเก็บกดมาแน่ๆไม่ได้คุยนานใช่ไหม จริงอยู่แบบก็อย่างที่บอกอะมันไม่ได้ไลฟ์มานานมันไม่ได้คุยกับเขาว่าเราก็อยากแบบคุย ครึ่งเดือนได้นะ ครึ่งเดือนประมาณนั้นก็ปิดปีใหม่เนาะใช่ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่จ้างได้ บอกแล้วเมื่อกี้บอกบุญว่าเดี๋ยวจบไลฟ์นี้งานเยอะ เริ่มจากนี่เลยจ้ะ เริ่มจากรถทัวร์ก่อนนครชัยแอร์ แล้วก็ตีนไก่ แล้ว ต่ ก็ อ ตัวตีนไก่นะโอเค วันนี้นั่นละอย่างน้อยให้ทุกคนได้สองคนนี้มานั่งคุยกันสบายใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ละกัน เดี๋ยวรอดูว่าสเต็ปต่อไป สเต็ปต่อไป เขาจะค้นหาอะไรเจอ ครับผม แล้วจะเดี๋ยววันนั้นที่ไปถึงจริงแล้วอะมากลับมาเล่าให้พวกพี่ฟัง ได้ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอาชูประเด็นนี้ขึ้นมา ใช่ใช่ใช่ ด้วยกันนะครับ ได้ยินดี ก็ ยินดี เป็นเกียรติ มาก มากๆขอบคุณมาก ครับผม แฟนๆทุกคนรอให้กำลังใจบุญเปรมด้วยนะครับปรบมือด้วยนะครับทุกคนเช่นเคยนะครับซีรีส์เชือกป่าน Between Us Between Us the Between Us the series ครับผม ชมได้ทางไอฉีอีนะครับ ครับ ตอนนี้ 10 ตอนแล้วเหลืออีก 2 ตอนเท่านั้น 2 ตอน นะครับ เท่านั้น ผมตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์เนาะ ใช่ครับ ครับ ผ ผม ม เวลา โอเค 4:45 นาทีย้อนหลังได้ที่ไอซี5 ทุ่ม 45 นาที ครับผมโอเควันนี้เป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจ เช่นกัน รอดูทั้งสองคนเติบโตและนี่คือบุญเปรม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ต้ จ้า องการคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ #PopLifeX Between Us the Series เดี๋ยวเข้าไปตามอ่านนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอยู่วันนี้อยู่ประมาณ 6,000 กับ 7,000 คนปรบมือด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ของ The Side Pop ด้วยนะครับวีคหน้าวันจันทร์ Pop Live 1 ทุ่มตรงพบกับ 4 คนสุดท้ายจาก The Star คนฟ้าคอดาวนะครับใครคนไหนเจมส์หรอ
เชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อนไหม ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย เหมือนไม่อยากให้กำลังใจเลยอ่ะ ใช่อยากให้กำลังใจคืออยากให้กำลังใจทุกคนเลยเพราะทุกคนเก่งมาก เก่งมาก เก่งเราเข้าไปดูแล้วเราอินแบบใครออกเราก็จะร้องไห้กับเขา จริงทุกวันแซมออกจะร้องไห้เลย ใครชนะไม่รู้อะอยากให้แปดเท่า2คนนี้เลยไม่ไหวแล้วครั้งหน้า รุนเลยนะ ขอเป็นเดอะสตาร์ที่แบบไม่ใช่คำว่าไหนแล้วเนี่ย ยังไม่ชัวร์ว่าเขามากี่คนนะ แต่ว่าเขามาแน่วันจันทร์หน้า1 ทุ่มนะครับ วั วัน น นี้ นี้ ฝากติดตามด้วยนะ พวกเราทั้ง 4 คนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับป๊อปไลฟ์ไม่ใช่ที่อื่นที่นี่เดอะสตาร์ป๊อปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปกินตีนไก่จ้า ไปจ้า เธอชอบกินตีนไก่กันจริงๆเหร ก็ อ ไม่ชอบ เคยกินได้ ไปเรื่อยอะ เอาเหรอชอบของร้านครัวปีพัฒน์เพราะว่าเขาเอาไปทอดก่อนต้มใช่ปะ